بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم اللهอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้เราก็กลับมาในรายการท่องไปในโลกของซอฮาบะห์วันนี้เราก็จะมาฟังเรื่องของท่านอับบาสแต่ละท่านคงเคยได้ยินใช่ไหมครับซอฮาบะห์ที่ละหมาดจนถูกหอกแทงแต่ก็ยังไม่หยุดละหมาดครับนั่นก็คือท่านอับบาสเราก็จะมาฟังเนื้อหาเรื่องราวในวันนี้กันครับเชิญما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله นะครับก็อันดับแรกขอชูโกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้นะครับเราก็พบกันเหมือนเดิมเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์นะครับกลุ่มชนชั้นแนวหน้าของโลกอิสลามนะขออนุญาตนะครับพี่น้องเสียงได้ยินชัดไม่ชัดยังไงรบกวนแจ้งด้วยนะครับสักเล็กสักน้อยนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับค่ำคืนนี้นะครับเราเจอกันตามนัดนะครับในรายการไลฟ์โฮมนะไลฟ์โฮมนะครับเราไลฟ์ถ่ายทอดจากบ้านเราเองเลยนะครับพี่น้องนะแล้วก็ไลฟ์โฮมหัวข้อที่เราจะพูดคุยในค่ำคืนนี้ก็คือเรื่องเล่าของซอฮาบะห์นะครับเราจะพูดคุยนะครับพี่น้องเพื่อเป็นยาเรียกว่าสมานจิตใจเรานะฮะในช่วงแบบนี้ด้วยสมควรอย่างยิ่งนะครับที่เราจะฟังเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีริฎวานุลลอฮ์อะลัยฮิมนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะฮะในการต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะผมเชื่อนะครับวันนี้พี่น้องบางท่านขาดรายได้พี่น้องบางท่านตกงานบ้างพี่น้องบางท่านนะครับรายได้อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องจำไว้อย่างนะครับพี่น้องวันนี้เราอดเรารายได้เราน้อยอาหารการกินอะไรต่างๆที่มันลดลงไปเนี่ยอย่าลืมนะครับพี่น้องบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุมเขาเหล่านั้นลำบากกว่าเราพี่น้องซอฮาบะห์บางท่านนะครับลุกขึ้นมาในยามเช้าไม่มีอะไรจะกินเลยแม้แต่อย่างเดียวนะไม่มีอาหารแม้กระทั่งอินผาลัมสักเม็ดจะใส่ท้องซอฮาบะห์ยังไม่มีเขาหิวจนขนาดต้องเอาหินนะครับพี่น้องผูกที่ท้องเอาไว้นะผูกที่ท้องเอาไว้นะครับเพื่อบรรเทาอาการความหิวเขาร้องไห้เขาขอดุอาแต่เขาไม่ย่อท้อเลยนี่คือซอฮาบะห์ของท่านนบีพี่น้องที่รักเขาเหล่านั้นลำบากกว่าเรานะเขาเหล่านั้นเจอบททดสอบยิ่งกว่าเราวันนี้นะครับพี่น้องก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องราวของซอฮาบะห์ในค่ำคืนนี้พี่น้องฟังเนี่ยผมขออนุญาตเกริ่นนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้เราถูก stay home อยู่กับบ้านนะฮะเพื่อป้องกันโรคระบาดที่จะเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยนะพี่น้องบางคนก็ประสบปัญหานะครับว่าเรื่องริสกีบ้างเรื่องปัจจัยยังชีพอะไรต่างๆนะพี่น้องเอาละเรื่องริสกีเราไม่ต้องพูดถึงนะตรงนั้นเนี่ยอัลลอฮ์กำหนดชัดเจนแล้วเวลาเราท้อเวลาเราเครียดเวลาเรารู้สึกว่าทำไมชีวิตเราเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรแบบนี้พี่น้องนึกนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านตลอดจนภรรยาสุดที่รักของท่านนบีคือท่านหญิงคอดีญะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านเหล่านั้นถูกกักตัวแล้วถูกบอยคอตอยู่ในชะอบิตอลิบพี่น้องในหุบเขาอันนั้นเนี่ยเกือบ3 ปีบรรดามุสลิมกินใบไม้พี่น้องที่รักบรรดามุสลิมอยู่อย่างอดอยากมากวันนี้เราไม่มีพี่น้องเราไปเซเว่นเราไปร้านขายของชำเรามีปลากระป๋องซื้อได้นะแต่บรรดาซอฮาบะห์เหล่านั้นไม่สามารถจะซื้ออะไรได้เลยเนื่องจากโดนตัดขาดจากสังคมทั้งหมดบอยคอตเพื่อให้ออกจากอิสลามแต่เขาเหล่านั้นยังอดทนยังซอบัตแม้กระทั่งจะกินใบไม้เขาเหล่านั้นก็ไม่ทิ้งศาสนาเลย
ดังนั้นวันนี้กำลังใจเราสำคัญที่สุดพี่น้องนะครับนั่นคือแบบอย่างของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีรอฎิยัลลอฮุอันฮุมทิ้งไม่ได้ห่างจากท่านเหล่านั้นไม่ได้นะครับชีวิตเราต้องสู้ต่อพี่น้องที่รักยังยืนหยัดและเดินต่อไปเพราะคนลำบากกว่าเรายังมีอยู่เสมอนะครับอินชาอัลลอฮ์ก็ให้กำลังใจต่อตัวผมเองด้วยแล้วก็พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านตลอดจนพี่น้องบรรดามุสลิมมุมินผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับยืนหยัดสู้ต่อไปนะอย่าท้อกับวิกฤตต่างๆเพราะทั้งหมดมุสลิมเชื่ออย่างเดียวว่าอินนามะอัลอุสริยุสรอแท้จริงพร้อมกับความลำบากมันมีความง่ายดายอยู่นะครับพร้อมกับความลำบากมันมีความง่ายดายพร้อมกับบททดสอบมันมีชัยชนะอยู่พร้อมกับความหิวโหยมันมีความสุขที่ซ่อนเร้นเอาไว้และพร้อมกับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรามีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุมินต้องเข้มแข็งนะครับคอยรู้อุมะอ่อนแอไม่ได้พี่น้องถึงแม้เราจะอยู่จุดที่ไม่มีอะไรกินเลยอินชาอัลลอฮ์เรามีอัลลอฮ์นะครับหากเราจะตายก็ขอให้เราตายอย่างราชสีห์หากเราจะอยู่ก็ขอให้อยู่อย่างมีเกียรตินี่คือมุมินผู้ศรัทธาพี่น้องที่รักอินชาอัลลอฮ์นะครับดุอาให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วยเหลือประทานนุสเราะห์ความช่วยเหลือแก่อุมมัตอิสลามตลอดจนประชาชนชาวโลกทั้งหมดนะครับให้บรรดามุมินขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาแก่พวกเขาส่วนผู้ที่ไม่ได้อีหม่านต่ออัลลอฮ์ขอให้พวกเขาในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอัสบาบฮิดายัตให้เขาได้รับอิสลามด้วยเถิดอามีนเอาละครับพี่น้องนะครับค่ำคืนนี้เรามาท่องไปในโลกของซอฮาบะห์ต่อนะครับซอฮาบะห์ที่เราจะคุยในค่ำคืนนี้พี่น้องเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนิดนึงว่าคำถามอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะให้ผมเล่าเรื่องราวซอฮาบะห์จบและอินชาอัลลอฮ์เราจะเปิดโอกาสให้ในการสอบถามแลกเปลี่ยนหรือระบายพูดคุยอะไรต่างๆได้หมดนะครับในค่ำคืนนี้เราพูดคุยกันเลยนะเอาละครับพี่น้องซอฮาบะห์ในค่ำคืนนี้ที่เราจะอยู่กับท่านนะครับเราพูดว่าอยู่กับท่านเนี่ยเหมือนกับซอฮาบะห์นั่งข้างๆเราเลยนะให้ความรู้สึกว่าเรากับซอฮาบะห์ไม่ไกลกันนะครับไกลด้วยระยะทางแต่ใกล้ด้วยอีมานอินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ให้หัวใจเราเข้มแข็งเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ด้วยนะครับอามีนซอฮาบะห์ที่จะคุยในค่ำคืนนี้ชื่อของท่านคืออับบาดบินบิชรินอัลอัสฮะลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องฟังให้ชัดนะครับอับบาดตกท้ายด้วยตัวดานไม่ใช่ตัวซีนไม่ใช่อับบาสลุงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่อับบาสนะครับแต่วันนี้เราจะพูดซอฮาบะห์ที่ชื่ออับบาดพี่น้องผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยได้ยินประวัติท่านนะครับหลายคนไม่เคยรู้จักท่านหลายคนไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามีซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอับบาดนะพี่น้องต้องให้แตกต่างนะครับลุงท่านนบีเนี่ยอับบาสบินอบิตอลิบนั่นคือบินอับดุลมุตตอลิบนั่นคือพ่อของท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาแต่วันนี้ที่เราจะคุยนั่นคือซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอับบาดนะครับอัยน์บาอัลิฟดานอับบาดบินบิชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลอัสฮะลีพี่น้องเรื่องราวของท่านอับบาดวันนี้หากเราพลิกประวัติศาสตร์นะครับผู้ที่ท่องจำกุรอานในบรรดาซอฮาบะห์ของรอซูลเราจะเจอชื่ออับบาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุหากวันนี้เราจะพลิกประวัติศาสตร์ชื่อของคนที่ละหมาดกิยามุลไลล์ตะฮัจญุดอย่างมากและอ่านอัลกุรอานในละหมาดของท่านเคร่งครัดในอิบาดะห์เราก็จะพบชื่ออับบาดเช่นกันและหากวันนี้เราจะพลิกหน้ากระดาษประวัติศาสตร์แล้วหามุจาฮิดอัศวินผู้กล้าหาญของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะพบชื่ออับบาดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเช่นกันนี่คืออับบาดซอฮาบะห์ที่เราจะอยู่กับท่านในค่ำคืนนี้พี่น้องครับอับบาดเป็นชาวเมืองมะดีนะห์แน่นอนพี่น้องชาวเมืองมะดีนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งซอฮาบะห์ไปคนแรกทำการดาวะห์ที่มะดีนะห์อันมุนัววะเราะห์นั่นคือซัยยินามุศอับบินอุมัยรรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องดูนะฮะมุศอับบินอุมัยผู้ที่มีความร่ำรวยผู้ที่มีใบหน้าที่งดงามผู้ที่มีความหล่อเหลาผู้ที่มีฐานะอันสูงส่งแต่เมื่อมุศอับได้รับอิสลามเขาอาสาที่จะเอาตัวเขาไปเป็นดาอีที่มะดีนะห์
ยอมทิ้งทั้งหมดสมบัติแห่งความสุขสบายในดุนยาที่มักกะเอาไว้แล้วตัวท่านไปสู่มะดีนะห์ทันทีมุสอับบินอุมัยร์คือซอฮาบะห์ที่นบีเคยมองแล้วนบีร้องไห้ด้วยความสงสารกับมุสอับบินอุมัยร์มุสอับเคยรวยพี่น้องมุสอับมีฐานะยิ่งใหญ่แต่วันนี้มุสอับมาอยู่ในฐานะดาอีของอัลลอฮ์เป็นตัวแทนของรอซูลมาทำงานศาสนาจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่มะดีนะห์มุนัววะเราะห์มุสอับเหลือการแค่มีผ้านุ่งเก่าๆหนึ่งผืนแล้วปะด้วยเศษหนังพี่น้องที่รักนบีดูมุสอับนบีร้องไห้นี่คือความเสียสละของซอฮาบะห์วันนี้เรายังไม่ได้เสียสละขนาดนั้นนะครับพี่น้องเราโดนทดสอบนิดเดียวมุสลิมอ่อนแอไม่ได้เพราะเรามีอัลลอฮ์มุมินถดถอยไม่ได้อาจจะอ่อนแอบ้างในบางครั้งแต่จงยืนหยัดท่านไม่ได้ลำบากคนเดียวพี่น้องยังมีบรรดาซอฮาบะห์และบรรดามุมินทั่วโลกยืนไปพร้อมๆกับเรานะครับเขาเรียกว่า never walk alone เลยไม่เดินไปลำพังแน่นอนมุสอับบินอุมัยร์ทำการดาวะห์ที่มะดีนะห์มุนัววะเราะห์แต่อับบาดพี่น้องอับบาดเมื่อเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเห็นหน้าของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอับบาดรับอิสลามพี่น้องที่รักอับบาดรับอิสลามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดฮิดายะห์ให้อับบาดเข้ารับอิสลามพี่น้องดูนะครับว่าคำว่าดูหน้าเนี่ยคนบางคนเนี่ยต่อให้ยังยาวถึงสะดือพี่น้องเขายาวถึงหัวเขาแต่บางทีเราดูหน้าเนี่ยเราไม่ไว้ใจอ่ะบางคนใส่โต๊ะขาวบางคนสระบันยาวแต่บางครั้งเราดูเนี่ยรู้สึกมันตะขิดตะขวงใจแต่แปลกนะครับพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อคนมองท่านครั้งแรกอับดุลลาห์บินสลามกล่าวทันทีว่าอินนะฮาซัลวัจห์ไลซะบิวัจฮิลกัซซับหน้าแบบนี้ไม่ใช่หน้าคนโกหกบางครั้งพี่น้องใบหน้าคนเนี่ยฟารอซะตุลมุมินพี่น้องมุมินเวลาดูคนมันดูออกนะครับพี่น้องอับบาดเห็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสุดท้ายก็รับอิสลามในขณะที่อับบาดตอนนั้นอายุเพียง25 ปีเท่านั้นพี่น้องที่รักถามว่าวันนั้นอับบาดอายุ25 ปีนั่นคือเขาเรียกเด็กหรือคนที่กำลังโตเป็นหนุ่มนะครับพี่น้องแต่ชีวิตอับบาดเมื่ออายุ25รับอิสลามวิถีชีวิตอับบาดตั้งแต่วันนั้นจนวันอับบาดเสียชีวิตเปลี่ยนทั้งวิถีเลยครับพี่น้องนี่คือบททดสอบจะมานะครับพี่น้องเวลาที่เราได้อยู่ได้กลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อใดพี่น้องยิ่งเป็นคนดีเมื่อใดพี่น้องยิ่งอยู่ในทางของอัลลอฮ์แน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่อัลลอฮ์จะไม่ปล่อยท่านโดยไม่ถูกทดสอบดังนั้นอับบาดหลังจากรับอิสลามกิจวัตรประจำวันของอับบาดบินบิชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุนั่นคือการเรียนอัลกุรอานเรียนพี่น้องอับบาดเรียนกับใครครับอับบาดเรียนกับรอซูลิลลาห์เรียนกับดาอีของรอซูลนั่นคือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านมุสอับบินอุมัยร์อับบาดไปที่มุสอับพี่น้องอับบาดเรียนอัลกุรอานจากมุสอับอายะต่ออายะซูเราะห์ต่อซูเราะห์เรียนตะลักกีเรียนจากท่านมุสอับบินอุมัยร์และมุสอับบินอุมัยร์เวลาอ่านอัลกุรอานพี่น้องรัตติลิลกุรอานตัรตีลาอ่านชัดชัดถ้อยชัดคำเป็นคนที่นบีเลือกนั่นคือมุสอับรอฎิยัลลอฮุอันฮุจริงๆเรื่องราวของท่านมุสอับยิ่งใหญ่มากนะครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะในค่ำคืนหนึ่งเราจะเลือกเรื่องราวของท่านมาเล่าให้พี่น้องฟังอับบาดเรียนกับมุสอับบินอุมัยร์ท่านมุสอับสอนอัลกุรอานอับบาดตัวต่อเนี่ยเขาเรียกปากต่อปากเสียงต่อเสียงสำนวนต่อสำนวนจนอับบาดได้เป็นหนึ่งนะครับพี่น้องในผู้ที่ท่องจำอัลกุรอานอายุ25 ปีมาเรียนอัลกุรอานวันนี้จริงๆนะครับพี่น้องบางครั้งเวลาตอนนี้เนี่ยเวลาเราพี่น้อง
อายุเรามากขึ้นอายุเราเยอะขึ้นไม่ได้เป็นอุปสรรคถ้าเราต้องการจะท่องจำอัลกุรอานไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่เราต้องการจะเรียนเรื่องราวของศาสนาพี่น้องที่รักอับบาสเริ่มเรียนกับมุสอับบินอุมัยร์เรียนตั้งใจแล้วอ่านจนอับบาสมีการอ่านที่คล่องมากและอ่านชัดถ้อยชัดคำนะครับพี่น้องอับบาสเนี่ยเขาเรียกเป็นหนึ่งในสามทหารเอกของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในมะดีนะห์ผู้ที่ยิ่งใหญ่ในมะดีนะห์มีอยู่3ท่านพี่น้องที่รักอันนี้เราฟังเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเรียกว่าเป็นนักเลงโตเป็นผู้มีอิทธิพลในมะดีนะห์มาก1ซะอัดบินมุอาซรอฎิยัลลอฮุอันฮุ2อุซัยบินฮุดัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุ3ก็คืออับบาสบินบิชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุ3ท่านพี่น้องที่รักสุดท้ายรับอิสลามหมดเลยพี่น้องอับบาสเมื่ออ่านกุรอานจากมุสอับบินอุมัยร์จนคล่องนะครับพี่น้องค่ำคืนหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ลุกละหมาดตะฮัจญุดที่ฮุจเราะห์ของท่านนะครับท่านนบีได้ลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดซึ่งนบีนั้นก็ละหมาดตะฮัจญุดเป็นประจำอิสติกอมะห์ในทุกค่ำคืนนะครับวันนี้เราบอกว่าประโยชน์นะครับพี่น้องอย่าทิ้งนะครับโดยเฉพาะภาวะวิกฤตเหตุการณ์อะไรต่างๆตะฮัจญุดอย่าทิ้งนะครับพี่น้องนี่คือกระดูกสันหลังและพลังของมุมินถ้าทิ้งตะฮัจญุดได้เราไม่มีแรงจะต่อสู้กับโควิดกับเรื่องเศรษฐกิจกับเรื่องอะไรต่างๆนานาเราจะไม่มีแรงต่อสู้กับมันเลยพี่น้องคืนหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ลุกขึ้นละหมาดกิยามุลไลล์ตะฮัจญุดของท่านนะครับในห้องท่านหญิงอาอิชะห์ในคืนนั้นขณะนบีกำลังอ่านกุรอานกำลังอ่านตะฮัจญุดของท่านปรากฏว่าเป็นเวลาเดียวกันกับที่อับบาสมาละหมาดตะฮัจญุดที่มัสยิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องอย่าลืมนะครับบ้านของท่านนบีนั้นติดกับมัสยิดบ้านของท่านนบีใช้กำแพงเดียวกับมัสยิดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ยินเสียงอับบาสกำลังอ่านอัลกุรอานในการละหมาดตะฮัจญุดของอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีอ่านไปน้องอับบาสอ่านอัลกุรอานเหมือนกับเสียงเขาเรียกสำนวนการอ่านของจิบรีลอะลัยฮิสสลามเหมือนกันเลยพี่น้องตอนจิบรีลอ่านให้นบีฟังยังไงอับบาสอ่านอย่างนั้นเลยท่านนบีฟังและนบีก็ถามอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาว่าهذا صوت عباد بن بشر นะครับเอาคำกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือเสียงของอับบาสบินบิชรินใช่ไหมนี่คือเสียงของอับบาสใช่ไหมท่านนบีถามกับท่านหญิงอาอิชะห์ท่านหญิงอาอิชะห์ตอบว่านะอัมใช่ยารอซูลุลลอฮ์คนที่กำลังยืนละหมาดตะฮัจญุดในมัสยิดท่านตอนนี้คืนนี้เวลานี้คืออับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องเวลานบีได้ยินนะครับว่าเป็นเสียงอับบาสนบีบอกว่าอัลลอฮ์มักฟิรละฮูขออัลลอฮ์อภัยโทษให้แก่อับบาสด้วยนบีดุอาให้นบีเมตตาพี่น้องขอดุอาให้อับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุคนที่นบีขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษให้กับเขาอินชาอัลลอฮ์ดุอามุสตะญาบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คืออับบาสในการอ่านกุรอานของท่านและอับบาสตั้งแต่รับอิสลามไม่เคยพลาดที่จะร่วมศึกไปพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้แต่ครั้งเดียวชีวิตท่านทุ่มเทในงานศาสนาของอัลลอฮ์ติดตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีและบรรดามุสลิมไปทำศึกที่หนึ่งไปน้องและปรากฏว่าซอฮาบะห์ท่านหนึ่งจับเฉลยศึกได้หนึ่งในเฉลยศึกนั้นเป็นสตรีนางหนึ่งปรากฏว่าสามีของนางนะครับมาหาไม่เจอภรรยาตัวเองจึงสาบานกับลาตและอุซซาลาตอุซซานี่คือเจเวต2ตัวนะครับพี่น้องเขาสาบานกับลาตและอุซซาเหมือนกับมุสลิมเวลาจะสาบานอะไรที่จริงจังนั้นที่เราบอกว่าวัลลอฮีนั่นแหละชายคนนั้นสาบานวัลลาติวัลอุซซาขอสาบานต่อลาตและอุซซาฉันจะต้องนะครับหามุฮัมมัดและพวกของเขาให้เจอและฉันจะต้องหลั่งเลือดพวกเขาให้ได้นี่คือความแค้นของสามีนะครับหรือศัตรูอิสลามคนนี้ที่ต้องการจะฆ่า
และทำร้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านพี่น้องนี่คือชายคนนี้เวลาพูดข่าวนี้ถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องนะครับเมื่อท่านนบีเดินทางเนี่ยท่านนบีพักระหว่างทางค่ำคืนนั้นท่านนบีก็บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าใครจะอยู่เขาเรียกจะอยู่ยามในการเฝ้าระวังฉันในคืนนี้วีรบุรุษสองคนยกมือขึ้นไปน้องที่รักนะฮะจะเฝ้าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักษาความปลอดภัยให้หนึ่งอัมมาร์บินยาซิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุสองอับบาดบินบัชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุสองพี่น้องที่รักอัมมาร์และอับบาดสองคนนี้นะครับพี่น้องอัมมาร์เป็นชาวมักกะอับบาดเป็นชาวมะดีนะห์แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจับให้เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยหลังจากฮิจเราะห์มาเนี่ยสองคนนี้ถือเป็นพี่เป็นน้องกันผมก็เรียกได้ว่าสองพี่น้องตระกูลราชสีห์ยกมือขึ้นบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเราจะรักษาและดูแลความปลอดภัยให้ท่านเองยารอซูลุลลอฮ์พี่น้องอัมมาร์ไม่ใช่คนธรรมดานะครับพี่น้องซัยยิดนะอัมมาร์บินยาซิรเป็นซอฮาบะห์ที่รับอิสลามในตอนต้นแรกๆของอิสลามสมัยนบีประกาศในยุคแรกเป็นซอฮาบะห์ผู้มีเกียรติอับบาดก็มีเกียรติสองคนได้อยู่ด้วยกันคืนนั้นสองพี่น้องในสายเลือดของอีมานจึงอาสาในการปกป้องกันภัยให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเข้มแข็งสองท่านพี่น้องปรากฏว่าสองคนเนี้ยสองท่านเนี้ยพูดคุยกันว่าเราจะผลัดเวรกันเฝ้านะอัมมาร์เอ๋ยท่านจะนอนก่อนหรือใช้ฉันนอนก่อนท่านจะพักก่อนไหมหรือจะให้ใครพักก่อนเพราะจะไม่เฝ้าทีเดียวสองคนจะได้สับกันพักผ่อนพี่น้องที่รักนะครับอับบาสถามว่าใครจะพักก่อนปรากฏว่าอัมมาร์บินยาซิดบอกว่าอานะเอาลนะครับดังนั้นฉันขอนอนก่อนในช่วงคืนของคืนแรกและเมื่อฉันหลับเมื่อถึงระยะของครึ่งคืนต่อไปเนี่ยฉันจะตื่นขึ้นในการเฝ้าและท่านไปนอนพักต่ออับบาสเอ๋ยตกลงตามนั้นพี่น้องที่รักอับบาสจึงให้อัมมาร์บินยาซิดนอนพักนะครับอัมมาร์ก็นอนพักพี่น้องที่รักหลับเมื่ออัมมาร์หลับอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุปรากฏว่ามุมินผู้ศรัทธาเขาจะไม่ปล่อยยามค่ำคืนผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลยยาอัยยูฮัลมุซซัมมิลกุมิลไลลาอิลลากะลีลาโอ้ผู้ที่ห่มกายเอ๋ยจงลุกขึ้นในยามค่ำคืนพี่น้องกุมิลไลลาจงลุกขึ้นในยามค่ำคืนอายุฮัลมุซซัมมิลอับบาดคือหนึ่งในมุมินผู้ศรัทธาท่านลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนเมื่ออับบาดลุกละหมาดพี่น้องที่รักทันทีที่อับบาดตักบีรอัลลอฮุอักบัรซอฮาบะห์ละหมาดขอโทษนะครับไม่เหมือนกับเราละหมาดรุกก่อนเหมือนกันยกมือตักบีรเนียดยกมือตักบีรอัลลอฮุอักบัรตั้งที่หน้าอกเหมือนกันแต่สิ่งที่ซอฮาบะห์ไม่เหมือนกับเรานั่นคือความคุชัวตะวาดุและความอร่อยสมาธิอร่อยในการละหมาดอับบาดเมื่อยกขึ้นละหมาดอัลลอฮุอักบัรเมื่อจบคำว่าอักบัรพี่น้องที่รักอับบาดอ่านอัลกุรอานเริ่มด้วยฟาติฮะห์จนเริ่มอ่านซูเราะห์อัลกะฮฟีนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีอันซะละอะลาอับดิฮิลกิตาบอับบาดอ่านอัลกะฮฟีอ่านซูเราะห์กะฮฟีพี่น้องเวลาอ่านนะครับพี่น้องอับบาดอ่านแบบตัรตีลอ่านช้าๆอ่านชัดถ้อยชัดคำมากอ่านยังมีคุชัวอ่านยังมีสมาธิมากอับบาสอ่านไปเรื่อยๆขณะที่อับบาสกำลังอ่านนั้นปรากฏว่าชายมุชริกีนนะครับที่ตามล่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมาถึงในสถานที่ตรงนั้นแล้วเวลาอับบาสเวลากับท่านอัมมาร์บินยาซิดเฝ้าเนี่ยนะพี่น้องท่านจะยืนบนที่สูงนะครับเพราะมันจะเป็นหุบเขาลงแบบนี้และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะพักอยู่ตรงหุบเขาเมื่ออับบาสยืนเฝ้าอยู่ที่สูงกับอัมมาร์บินยาซิดปรากฏว่ามุชริกีนคนนั้นเห็นอับบาสยืนคนเดียวนะละหมาดอยู่ในที่มืด
โดยที่เขาไม่รู้ว่าอับบาสกำลังยืนละหมาดอยู่เพราะมุชริกีนคนนี้จึงง้างธนูนะครับพี่น้องสุดแรงนะฮะแล้วยิงไป1 ลูกเข้าที่อกอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุปักเลยนะครับพี่น้องวันนี้ต้องถามคนยิงธนูต้องถามนักกีฬาธนูหรือไม่ต้องนักกีฬาธนูก็ได้ถามบรรดามุสลิมที่มีชมรมธนูลูกธนูเวลาเราซ้อมเล่นกันนะพี่น้องหัวมนบ้างหัวแหลมบ้างแต่ธนูเวลารบสงครามหัวมันไม่ใช่แหลมเฟี้ยวไปอย่างนั้นบางทีนะมันมีหยักมันมีแฉกแล้วปักเข้าไปเนี่ยนะพี่น้องถ้าดึงออกคือเละหมดนะครับพี่น้องเนื้อข้างในตัวเนี่ยความเจ็บไม่ต้องถามเพราะว่าเราโดนแค่มีดบาดเรายังเจ็บนี่ธนูปักด้วยความแรงและธนูยิ่งยิงไกลเนี่ยเขาไม่ได้ยิง20 ปอนด์30 ปอนด์เหมือนเราเล่นกีฬากันนะครับพี่น้องสมัยก่อนยิงหนักไม่รู้กี่ร้อยปอนด์ปักเข้าไปที่อับบาสยืนละหมาดนิ่งเลยพี่น้องที่รักยังคงอ่านสุราอัลกาฟีโดยไม่และไม่โอยไม่สะทกสะท้านอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวอ่านต่อไปเรื่อยๆอินนะฮุมฟิตยะตุนอามานูบิร็อบบิฮิมอ่านสุราอัลกาฟีอ่านอายะต่ออายะและอายะไปเรื่อยๆเมื่ออ่านเวลาทะลุปักลูกแรกอับบาสจึงเอามือนะครับพี่น้องจับที่ลูกธนูแล้วดึงออกเจ็บไหมพี่น้องดึงธนูออกแล้วธนูหยักขนาดนั้นอับบาสดึงธนูออกแล้วโยนทิ้งยืนละหมาดต่อมาชาอัลลอฮ์เขาไม่ได้ละหมาดแค่ร่างกายแล้วพี่น้องที่รักแต่อับบาสกำลังละหมาดด้วยหัวใจวันนี้เราละหมาดแค่ร่างกายเราจึงไม่มีความรู้สึกอะไรกับการละหมาดแต่ซอฮาบะห์ละหมาดด้วยวิญญาณเขาจึงเหมือนหลุดไปแล้วจากโลกเวลาซอฮาบะห์ยกมือตักบิรและละหมาดอัลลอฮฺอักบัรนี่คือละหมาดของซอฮาบะห์พี่น้องอับบาสดึงออกลูกแรกมุชริกีนเห็นพี่น้องที่รักจึงง้างธนูลูกที่2ยิงเข้าไปอีก1 ลูกอับบาสยังคงอ่านอัลกุรอานนะครับไม่สะทกสะท้านแม้แต่นิดเดียวอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่ออ่านกุรอานต่อไปธนูที่2ปักที่หน้าอกของเขาอับบาสมาชาอัลลอฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุหยิบด้วยมือธนูลูกที่2แล้วดึงออกเหวี่ยงทิ้งแล้วละหมาดต่อไปเลือดไม่ต้องถามว่าเยอะหรือน้อยเพราะธนูไม่ใช่มีดโกนไปน้องมันปักและอับบาสดึงออกทั้ง2 ลูกยังคงละหมาดต่อไปมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นี่อับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุละหมาดต่อพี่น้องในขณะอับบาสละหมาดต่อมุชริกีนเห็นอับบาสยังไม่หล่นยิงธนูมาอีก1 ลูกเป็นลูกที่3ปักเข้าไปที่อกอีกครั้งเกิดอะไรขึ้นกับอับบาสเมื่อโดนลูกที่3พี่น้องที่รักคนหนึ่งนะครับโดนธนูลูกเดียวเนี่ยแทบจะเดินไม่เป็นคนแล้วนะครับพี่น้องและธนูรบนี่อับบาสโดนเข้าไป3 ดอกเมื่ออับบาสโดนดอกที่3อับบาสยังคงละหมาดและเอามือเอื้อมไปหยิบอีก1 ดอกที่3นั้นดึงออกโยนทิ้งแล้วละหมาดต่อไปอัลลอฮฺอักบัรอับบาสหัวใจท่านทำด้วยอะไรอับบาสเอ๋ยท่านอับบาสท่านคือวีรบุรุษแห่งอิสลามท่านคือผู้ที่ยืนหยัดซอฮาบะห์โดนธนู3 ดอกไม่วิตกมุสลิมโดนวิกฤตโควิดอย่าวิตกนะครับพี่น้องยังไม่เจ็บยังไม่อะไรป้องกันซอฮาบะห์อดทนผ่านมันไปให้ได้เราอยู่สเตย์โฮมเราโดนเรื่องดิสกีเล็กๆน้อยๆในบททดสอบอย่าล้มนะพี่น้องเราต้องสู้กับวิกฤตนี้ให้ได้อย่าอ่อนแออย่าคิดว่าท่านอยู่ลำพังท่านไม่ได้ร้องไห้คนเดียวผมก็ร้องท่านก็ร้องทุกคนในประเทศร้องไห้หมดแต่อย่างเดียวที่เราเป็นเรามีอัลลอฮ์ยืนหยัดมั่นคงซอฮาบะห์3 ดอกธนูยังไม่วิตกมุสลิมอินชาอัลลอฮ์เรายังไม่โดนธนูเหมือนซอฮาบะห์อย่าวิตกนะพี่น้องขายังเดินได้หัวใจยังเต้นเราต้องเดินต่อไปอย่าคิดวันพรุ่งนี้จะกินอะไรคิดวันนี้เรามีพรุ่งนี้บิสมิลลาฮิตะวักคัลตุอัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่ากลัวอย่าวิตกลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูนเขาจะไม่วิตกและไม่เสียใจใดๆทั้งสิ้น
นั่นคือมุมินผู้ศรัทธาอับบาสโดนไป3 ลูกดึงออกหมดเลย3 ลูกและสุดท้ายอับบาสเมื่อดึงออกลูกที่3ปรากฏว่าอับบาสลงไปเรียกอัมมาดบินยาซิดนะครับพี่น้องลงไปเรียกอัมมาดบินยาซิดอัมมาดลุกขึ้นพี่น้องที่รักครับเมื่อท่านอัมมาดลุกขึ้นตกใจเห็นพี่น้องของเขาอับบาสเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยแล้วก็บอกอับบาสว่าทำไมไม่เรียกฉันตั้งแต่ตอนแรกทำไมไม่เรียกฉันอับบาสบอกว่าถ้าฉันไม่กลัวว่ารอซูลจะได้รับอันตรายเนี่ยนะละคุรูจูรูให้วิญญาณฉันหลุดออกจากร่างอาฮับบะอิลัยยังเป็นที่รักสำหรับฉันยิ่งกว่าจะให้ฉันเลิกละหมาดมาชาอัลลอฮ์แต่ที่เลิกละหมาดเนี่ยที่หยุดละหมาดเนี่ยไม่ใช่เพราะเจ็บหรือว่าเพราะกลัวตายนะอัมมาดเอ๋ยแต่ฉันกลัวว่าตอนนี้มุชริกีนกำลังล้อมและจะมาทำร้ายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงปลุกท่านลุกขึ้นเมื่ออัมมาดลุกขึ้นมุชริกีนที่ซุ่มอยู่นะพี่น้องเห็นว่ามี2 คนมันจึงวิ่งหนีไปทันทีนี่คืออับบาสอดทนและตะวัจจุในการละหมาดซอบัตเข้มแข็งในการละหมาดไม่ย่อท้อและพี่น้องที่รักนี่คือรูห์หรือจิตวิญญาณของการละหมาดสัมผัสไม่ได้ถ้าอีมานเราไม่พอนี่คือซอฮาบะห์นี่คืออัศฮาบุรรอซูลนี่คือบรรดาซอฮาบะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดแบบนี้แก้ปัญหาได้ละหมาดแบบนี้ดุอาอัลลอฮ์ตอบรับละหมาดแบบนี้มันอร่อยกับการละหมาดละหมาดแบบนี้เลยคือการสัมผัสของจิตวิญญาณของการละหมาดพี่น้องที่รักอินชาอัลลอฮ์ดุอานะครับให้เราได้สัมผัสกับการละหมาดแบบอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุทุกคนอินชาอัลลอฮ์ดังนั้นอามัดลุกขึ้นและก็เฝ้าความปลอดภัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนมาชาอัลลอฮ์สำเร็จนะครับปกป้องท่านนบีได้และอับบาสก็ยังคงอยู่เคียงข้างกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเรื่อยๆปกป้องรอซูลซอฮาบะห์รักนบีมากนะครับพี่น้องซอฮาบะห์รักนบีมากซอฮาบะห์เจ็บได้แต่นบีอย่าเจ็บซอฮาบะห์เจ็บปวดได้นบีต้องไม่เจ็บซอฮาบะห์ร้องได้นบีต้องไม่ร้องซอฮาบะห์หิวได้แต่นบีต้องอิ่มซอฮาบะห์ลำบากได้แต่นบีของเขาต้องไม่ลำบากซอฮาบะห์ตายได้แต่นบีเขาต้องอยู่ซอฮาบะห์ยอมทุกอย่างได้แต่นบีต้องรอดนี่คือหัวใจของซอฮาบะห์นี่คือการทำงานของซอฮาบะห์ไม่มีอะไรหยุดการทำงานของซอฮาบะห์ได้ไม่มีอะไรจะยับยั้งการเสียสละของซอฮาบะห์ได้อินชาอัลลอฮ์วันนี้ก็จะไม่มีอะไรยับยั้งการทำงานดาวะห์ของเราได้เช่นกันทำงานศาสนายังคงเดินต่อไปพี่น้องที่รักอัลฮัมดุลิลละห์และอับบาสก็ได้รับใช้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนลมหายใจสุดท้ายของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งอิลารอฟีกิลอาละนะครับพี่น้องท่านนบีจบชีวิตนะครับได้พักผ่อนอันถาวรเหนื่อยมาทั้งชีวิตท่านเมื่อนบีจากบรรดาซอฮาบะห์ไปเมื่อนบีจากบรรดาซอฮาบะห์ไปแต่ซอฮาบะห์ยังคงอยู่นบีไม่อยู่แต่ซอฮาบะห์ยังคงอยู่นบีจากเขาไปแล้วแต่เขาต้องรักษาอิสลามต่อไปพี่น้องนี่คือจุดยืนของบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องครับอับบาสยังคงรับใช้และยังคงทำหน้าที่มุญาฮิดฟีซะบิลิลลาห์ในอายุของอบูบักรอัสซิดดีกเป็นอามีรุลมุมินีนอับบาสยังคงยืนเคียงข้างธงรบของนบีธงรบของอิสลามอยู่เคียงข้างมาตลอดนะครับพี่น้องจนวันหนึ่งอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ประกาศทำสงครามกับพวกริดดะห์พวกตกมุรตัดนะครับจนกระทั่งไปถึงสงครามพี่น้องกับพวกมุซัยละมะอัลกัซซับผู้ที่อ้างตนว่าเป็นนบีพี่น้องอบูบักรอัสซิดดีกท่านอบูบักรตัดสินใจกำราบอย่างราบคาบท่านอบูบักรเป็นคนอ่อนโยนพี่น้องที่รักท่านอบูบักรเป็นคนอ่อนน้อมแต่บทจะแข็งอุมัรก็สู้ไม่ได้จริงนะครับพี่น้องใครเป็นคนประกาศทำสงครามกับพวกไม่จ่ายซะกาตครั้งแรกอบูบักรไม่ใช่อุมัรบินค็อฏฏอบ
อุมัตตอนแรกยังวิสวาสได้ซ้ำจะรบกับเขายังไงอบูบักรเขายังเชื่อมั่นในอัลลอฮ์และรอซูลอบูบักรท่านอบูบักรกล่าวว่าเขาปฏิเสธซะกาตอันเดียวเนี่ยนะแล้วไม่ยอมจ่ายให้ฉันเหมือนจ่ายสมัยท่านนบีต่อให้อูดเชือกอูดเส้นเดียวอบูบักรก็พร้อมจะทำสงครามทันทีนี่คือความเด็ดขาดของอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องอบูบักรตัดสินใจทำสงครามโจมตีมุไซลามะอัลกัซซาบละนะตุลลอฮ์อะลัยฮินะครับหนึ่งในแกนนำและหนึ่งในสมรภูมิรบครั้งนั้นที่ออกร่วมไปด้วยคือท่านอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุในระหว่างศึกพี่น้องคืนนั้นอับบาสบอกอับบาสได้นอนหลับไปในคืนนั้นและปรากฏว่าอับบาสได้ฝันพี่น้องที่รักนะครับฝันว่าฉันเห็นท้องฟ้ามันเปิดออกและฉันก็ได้เข้าไปในท้องฟ้านั้นหลังจากนั้นท้องฟ้าก็ปิดพี่น้องเมื่อรุ่งเช้าอับบาสได้ถามกับท่านอบูซาอิดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุซอฮาบะห์นบีเหมือนกันเล่าความฝันให้ฟังให้แก่อบูซาอิดฟังในเรื่องฝันที่อับบาสได้เห็นเมื่อคืนว่าเห็นฟ้าเปิดออกเป็นประตูนะอบูซาอิดเอ๋ยและฉันก็เขาเรียกได้เข้าไปในประตูนั้นเมื่อฉันเข้าไปแล้วปรากฏว่าประตูฟ้านี่ก็ปิดอบูซาอิดบอกว่าวัลลอฮิขอสาบานต่ออัลลอฮ์นะอับบาสเอ๋ยอินนะฮะแท้จริงสิ่งที่เจ้าเห็นนั้นมันคืออัชชาฮาดะห์อาลามัตว่าท่านจะได้ตายชะฮีดมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อาลามัตบ่งบอกว่าท่านจะได้ชะฮีดอับบาสเอ๋ยอับบาสในเช้าวันนั้นอับบาสขึ้นไปบนภูเขาพี่น้องที่รักเนินเขาแล้วเรียกบรรดาอันซอรทั้งหมดมาพี่น้องครับให้มารวมตัวเพื่อจะตอบโต้กับมุไซลามะอัลกัซซาบละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิบรรดาอันซอรมารวมตัวต่อหน้าท่านอับบาส400 กว่าคนพี่น้องที่รักหนึ่งในแกนนำที่อยู่ข้างหน้ามาชาอัลลอฮ์อบูดูจานะคือผู้ที่ได้รับดาบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์สักวันเราจะได้ฟังเรื่องราวของอบูดูจานะเขาเรียกว่าฉายาผ้าคาดศีรษะสีแดงอบูดูจานะวีรบุรุษแห่งโลกอิสลามอบูดูจานะผู้ที่ได้รับดาบของท่านนบีอบูดูจานะนะครับพี่น้องอบูดูจานะอยู่ต่อหน้าแล้วรับคำเรียกร้องจากอับบาสตะรีบและส่งเสริมให้ทั้งหมดนะครับพี่น้องลาตัตรุกุลอิสลามท่านทั้งหลายจงอย่าทิ้งอิสลามท่านทั้งหลายจงอย่าทิ้งอิสลามเขาออกจากครอบครัวมาพี่น้องเขาจากลูกจากหลานวันนี้ผมบอกว่าสิ่งเจ็บปวดเรานะครับพี่น้องวันนี้เราอยู่ยุคโรคระบาดโควิดเราดูข่าวว่าบางคนลูกถูกกักตัวเป็นไข้บางคนพ่อแม่ถูกกักตัวไปเราในฐานะคนเป็นพ่อพี่น้องเราในฐานะคนเป็นแม่เราดูคลิปนั้นเราดูภาพนั้นเรายังสะเทือนใจจริงวันนี้ขอเราเมตตาด้วยคุณหมออินโดนีเซียใช่ไหมครับพี่น้องหรือมาเลเซียอัลลอฮฺอัลลัมที่เสียชีวิตแล้วนะครับเนื่องจากติดเชื้อแล้วก็ต้องห่างไกลจากลูกเราดูภาพนั้นเรายังจะร้องไห้เรายังสะเทือนใจพี่น้องกักตัว14 วันรักษาโรคหายอินชาอัลลอฮ์ได้กลับแต่ซอฮาบะห์เวลาออกไปแล้วเขาไม่ได้หวังจะกลับมาหาลูกเขาอีกเลยซอฮาบะห์เวลาออกไปข้างหน้าแล้วเขาไม่คิดจะกลับบ้านแม้แต่ก้าวเดียวเขารักลูกเขารักภรรยาเขามีครอบครัวเหมือนเรามีแต่เขาเหล่านั้นยืนหยัดและแบกรับอามานะห์ของอัลลอฮ์ไว้อิสลามเอาไว้เขาตายได้เขาจากครอบครัวได้แต่อย่างเดียวอิสลามต้องอยู่อิสลามต้องอยู่ตลอดไปด้วยเขาพร้อมจะสละชีวิตเขาทั้งหมดนี่คือซอฮาบะห์นบีอับบาสจึงทำหน้าที่ในการเรียกนะครับและกระตุ้นจนสุดท้ายบรรดามุสลิมทั้งหมดสามารถบุกเข้าไปหามุไซลามะอัลกัซซาบจนถึงฮะดีกะตุลเมาต์สวนแห่งความตายนะพี่น้องผมจะเล่าเรื่องราวที่มาที่ไปนิดหนึ่งทำไมเขาเรียกว่าสวนแห่งความตายนะครับพี่น้องเพราะว่าสวนเนี่ยมันมีรั้วกั้นสูงและใหญ่มากมุไซลามะอัลกัซซาบละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิไอตัวที่อ้างว่าเป็นนบีเนี่ยนะพี่น้องมันหนีเข้าไปอยู่ในสวนนั้น
และประตูปิดหนาแน่นมากใครจะปีนสวนนี้เข้าไปมันมีตะขอเหล็กที่ร้อนเกี่ยวตลอดซอฮาบะห์ท่านหนึ่งอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุขึ้นพี่น้องปรากฏว่าพวกมุซัยละมะห์ปล่อยตะขอเกี่ยวที่เป็นไฟเป็นเหล็กนะครับพี่น้องเกี่ยวโดนอานัสเมื่ออานัสบินมาลิกโดนตะขอเหล็กพี่น้องพี่ชายของท่านอัลลอฮฺอักบัรอัลบารอบินมาลิกซอฮาบะห์นบีผู้ที่ต้องการความตายตลอดเวลาอัลบารอบินมาลิกเห็นน้องโดนอย่างนั้นพี่น้องรีบวิ่งไปช่วยและเอามือเปล่าๆเนี่ยนะพี่น้องจับเหล็กตะขออันนั้นดึงออกจากท่านอานัสบินมาลิกเนื้อของบารอบินมาลิกในวันนั้นหลุดหมดเลยพี่น้องเหลือแต่กระดูกสวนแห่งความตายคนจะเข้าไปจึงยากมากนะครับบรรดามุสลิมซอฮาบะห์เมื่อมาถึงสวนแห่งความตายนั้นต่างประชุมว่าจะเข้าไปได้ยังไงเพราะเปิดประตูไม่ได้ประตูใหญ่มากและพวกของมุซัยละมะห์เป็นหมื่นๆอยู่ข้างหลังกำแพงอันนี้ซอฮาบะห์ประชุมกันสุดท้ายวีรบุรุษของโลกอิสลามชื่อของเขาคือบารอบินมาลิกบอกว่าบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องทั้งหลายจงเอาตัวฉันใส่ในภาชนะเหมือนกับเครื่องดีดแบบนี้นะครับพี่น้องเอาตัวฉันใส่ไปในภาชนะพาหนะนี้แล้วดีดฉันให้ฉันลอยเข้าไปในสวนข้ามฝั่งไปฉันจะเปิดประตูให้พวกท่านเองมาชาอัลลอฮ์อัลบารอบินมาลิกคนเดียวอาสาจะเข้าไปเปิดประตูให้บรรดามุสลิมีนเข้าไปท่ามกลางทหารของมุซัยละมะห์เป็นหมื่นพี่น้องมินัลมุมินีนริจาลุนมุมินมีริจาลมีวีรบุรุษอยู่นั่นคือหนึ่งในนั้นคืออัลบารอพูดจริงและทำจริงพี่น้องบารอขึ้นไปบนที่คันโยนพี่น้องและซอฮาบะห์ก็โยนบารอเข้าคนเดียวเมื่อบารอโดดเข้าไปนะพี่น้องมุซัยละมะห์กับทหารตกใจเพราะมาคนเดียวเป็นหมื่นอัลบารอบินมาลิกคนเดียวบุกตะลุยหมดเลยพี่น้องจนสามารถไปเปิดประตูได้ด้วยกับตัวท่านเปิดประตูออกบรรดามุสลิมีนจึงเข้าไปในสวนนั้นได้และเกิดการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ขึ้นระหว่างอุมมะฮ์อิสลามกับมุซัยละมะห์อัลกัซซาบและนะตุลลอฮ์อะลัยในสวนนี้แหละพี่น้องถึงเวลาที่ฝันของอับบาสจะเป็นจริงถึงเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อับบาสได้พักตลอดกาลอับบาสวิ่งเข้าไปในสวนนั้นอยู่ซับหน้าเมื่อวิ่งเข้าไปอับบาสต่อสู้อย่างสุดชีวิตของท่านเขาไม่ได้ต่อสู้ด้วยกับเพราะตัวเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อวงตระกูลเขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อเกียรติยศหรือเพื่อเงินทองใดๆทั้งสิ้นอับบาสทำทั้งหมดลิลลาฮิตะอาลาพุ่งเข้าไปเยี่ยงราชสีห์พี่น้องที่รักอยู่ข้างหน้าสุดท้ายอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุล้มลงชะฮีดในสวนแห่งความตายตรงนั้นสภาพศพของอับบาสไม่มีใครจำได้นอกจากดูอาลามัตบางส่วนบนร่างกายแค่นั้นเองพี่น้องที่รักมินัลมุมินีนริจาลุนซะดะกูมาอาฮดุลลอฮ์อะลัยฮิจากบรรดามุมินมันมีวีรบุรุษนะครับผู้ที่เขาสัตย์จริงเขารักษาสัญญาอะไรที่เขาให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในท่านเหล่านั้นคืออับบาดบินบิชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านล้มลงและได้นอนพักผ่อนในสวนแห่งความตายนั้นอับบาดได้ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นแล้วนะครับพี่น้องว่าชีวิตเขามาจุดนี้ได้ทั้งหมดทั้งปวงเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ผมแหละครับพี่น้องวันนี้เราครับพี่น้องเราเคยจะเดินหยัดจะยืนหยัดและจะเดินเพื่ออัลลอฮ์ขนาดนี้ไหมพี่น้องเราเคยคิดจะเดินต่อไปเดินหน้าเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนลมหายใจสุดท้ายไหมครับพี่น้องความตายไม่ไกลจากเราแล้วนะครับพี่น้องความตายไม่ไกลจากเราแล้วพี่น้องยิ่งเกิดโรคระบาดอะไรอย่างนี้ด้วยมันยิ่งใกล้ใหญ่เลยอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องโดนโควิดก็ตายไม่โดนโควิดก็ตายยังไงก็ต้องตายชีวิตนี้ขออย่างเดียวให้เราตายอย่างมีคุณค่าตายอย่างยิ่งใหญ่ตายเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ใช้ชีวิตให้ดีนะครับพี่น้องตั้งใจให้แน่วแน่ว่าสุดท้ายที่เราเคยเกเรมาแต่ก่อนในวันนี้ขอเราเตาบัตตัวและเดินไปข้างหน้าตั้งใจให้มั่นคงเราทำเพื่ออัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะรับซึ่งความตั้งใจของเราพี่น้องที่รักอัลลอฮ์จะรับถึงเจตนาอันแน่วแน่ของเราจริงๆนะครับพี่น้องขอด้วยความจริงใจด้วยความจริงจังแล้วกันว่าตั้งใจนะพี่น้องออกแบบความตายขอให้เราได้ตายในทางของอัลลอฮ์อย่างน้อยตัวเราตายแต่ชื่อท่านจะยังอยู่ตลอดไปอินชาอัลลอฮ์จะเกิดมาเพื่อดุนยานะพี่น้องดุนยาอะไรไม่มีแน่นอนจริงๆนะครับพี่น้องอย่าอยู่เพื่อดุนยามันชั่วคราววันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมครับพี่น้องว่าดุนยาไม่มีอะไรแน่นอนอัลลอฮ์จะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้อัลลอฮ์จะเอาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับดังนั้นขอให้เรามั่นคงอาเคเราะห์ต่างหากค่อยรู้ว่าอับบกอดีกว่าและถาวรยิ่งกว่านะครับพี่น้องอย่างเช่นวันนี้ง่ายๆไข่พี่น้องราคาขึ้นเดี๋ยวก็มีราคาลงแต่ละหมาดของอัลลอฮ์ราคาแพงตลอดไม่มีลดราคาเลยนะครับพี่น้องดังนั้นเรื่องอาเคเราะห์ไม่มีขาดทุนขอให้เราตั้งใจเดินไปแน่วแน่อินชาอัลลอฮ์สำเร็จด้วยประการทั้งปวงนี่คือเรื่องราวของอับบาดบินบิชรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลอัสฮาลีนะครับพี่น้องวีรบุรุษผู้พิชิตธนู3 ดอกในละหมาดของท่านยังไม่หวาดหวั่นและจะยืนหยัดต่อไปเราวันนี้บรรดามุมินอย่าหวาดหวั่นกับวิกฤตที่เกิดนะครับพี่น้องเพราะยังไงนะอย่าลืมนะครับคำพูดเดียวที่นบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามกล่าวฮัสบีอัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลตอนโยนเราเข้าไปในไฟคือวิกฤตในตอนนี้ถ้าเทียบง่ายๆนะครับนบีอิบราฮิมอยู่ในไฟนบีบอกฮัสบีอัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลอัลลอฮ์ผู้เดียวเพียงพอแล้วสำหรับเราและพระองค์คือผู้รับมอบหมายที่ดีเยี่ยมวันนี้ให้เราพูดเหมือนนบีอิบราฮิมพูดฮัสบีอัลลอฮ์วะนิอ์มัลวะกีลอัลลอฮ์ผู้เดียวเพียงพอแล้วสำหรับเราและเป็นผู้รับมอบหมายที่ดีเยี่ยมอินชาอัลลอฮ์ทะลุตลอดการผ่านตลอดแนวและสำเร็จทุกฤดูนี่คือมุมินที่มีอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องเอาละตอนนี้ใครมีคำถามหรืออยากจะทักทายอะไรก็เชิญทักเข้ามานะครับบางอาลีนะครับจากภูเก็ตยะซากุมุลลอฮ์อัตตอบ้านะครับชมรมอัตตอบ้าชาลอนะวันหนึ่งถ้าหมดโควิดเราได้เจอกันนะครับอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็วันนี้หมอชักรีนก็ทักมาด้วยนะพี่น้องผมก็ช่วยแล้วกันนะตอนนี้หมอรีนเราทักมานะก็ในเรื่องของเนื้อชากิราฮาลาลฟู้ดนะฮะตอนนี้พี่น้องอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอะไรต่างๆนะฮะตอนนี้ออกไปไหนลำบากช่วยๆกันนะพี่น้องสั่งสามารถยังสั่งได้นะครับเนื้อชากิรานะถ้ายังดูอยู่นะครับหมอรีนที่ดูอยู่ยิงเบอร์โทรขึ้นมาได้เลยผมพูดตรงนี้นะพี่น้องว่าเพจผมเวลาผมจัดรายการนะพี่น้องที่บางคนบอกขอโทษนะบางที่ขายของบ้างอะไรต่างๆบอกเพจอาจารย์ขายสินค้าบอกไม่ได้ขายสินค้านะครับแต่วันนี้ถ้าผมรู้จักใครที่ทักผมมาเนี่ยและผมรู้ว่าเขาทำธุรกิจค้าขายอะไรเนี่ยผมอินชาอัลลอฮ์ยินดีจะช่วยนะครับในการบอกให้เพื่อให้ได้เราช่วยเหลือกันและกันตอนนี้นะครับพี่น้องผมไม่เรียกร้องค่าสปอนเซอร์ไม่เรียกถ้าพูดง่ายๆบอกไม่เรียกหาอะไรทั้งสิ้นเลยนะจะช่วยนะครับถ้าผมรู้จักนะที่ทักผมมาเนี่ยนะพี่น้องที่ติดตามตอนนี้นะครับ700 กว่าท่านถ้าผมรู้นะว่าท่านทำธุรกิจอะไรที่ทักผมมานะอินชาอัลลอฮ์ผมจะช่วยนะครับในการโฆษณาให้แล้วกันช่วยนะอย่างหมอชักรีนทักมาเรารู้ว่าท่านทำเนื้อชากิราฮาลาลฟู้ดอยู่นะครับตอนนี้ก็พี่น้องที่ต้องการจะทานเนื้อไม่สะดวกจะออกไปซื้อก็โทรสั่งกันได้นะอินชาอัลลอฮ์มีบริการรับส่งอะไรตลอดนะครับวันนี้นะพี่น้องขอให้ช่วยกันนะพี่น้องเรารู้ว่าพี่น้องเราค้าขายอะไรเนี่ยช่วยกันนะเพราะรายได้ตอนนี้เนี่ยก็ยอมรับนะครับพี่น้องในสังคมเนี่ยอาจจะลำบากอาจจะฝืดเคืองบ้างตอนนี้แหละครับวัดเพื่อนแท้แล้วนะเพื่อนแท้หรือมุมินผู้ศรัทธารักกันจริงเนี่ยช่วยเหลือกันและกันนะพี่น้องผมเชื่อถ้ามุสลิมเราช่วยกันหรือแม้กระทั่งไม่ใช่มุสลิมด้วยคนไทยเราช่วยกันเนี่ยนะสำเร็จเราพึ่งใครไม่ได้นะครับตอนนี้ในมนุษย์ด้วยกันเนี่ยขอนะช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องอาจารย์ขายอิมานยาเกนบอยากบนะนั่นแหละสินค้าผมคือขายอิมานเนี่ยนะชาลอขายด้วยแล้วก็ต้องเอามาใช้เองด้วยนะครับขอถามหน่อยนะครับสามีภรรยาแยกกันอยู่แต่สามีไม่ได้ส่งเสียภรรยานานกว่า1 ปีขาดกันไหมครับก็ต้องดูตอนแต่งทำตะลีกเงื่อนไขอะไรไหมถ้า3 จังหวัดภาคใต้เขาก็จะมีการทำเงื่อนไข
ไม่ส่งเสียภรรยาไม่อยู่ฉันสามีภรรยานะครับเป็นเวลา4 เดือนจนภรรยาทนไม่ได้แล้วไปฟ้องนั่นแหละครับมันถึงตกหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ได้ทำเงื่อนไขอะไรกันและเขาไม่ได้ส่งเสียมา1 ปีกว่าแบบนี้ก็ยังไม่ขาดนะครับยังเป็นสามีเราอยู่แต่บาปนะครับไม่ได้นะต้องส่งเสียนะคิดถึงอาจารย์มากครับดูแลสุขภาพด้วยนะมอริสนะนาซิดเราชาโลวันหนึ่งเราจะต้องเจอกันนะครับวัยรุ่นเราต้องเจอนะฉันฟิตรีนะครับขอบคุณมากนะครับอัลฮัมดุลิลละห์สายการบินปิดส่งออกไม่ได้อยู่บ้านนั่นแหละฮะทั้งหมดเลยนะบางกุ๊กผมก็บางกุ๊กก็เป็นชิปปิ้งอยู่ด้วยนะเราไม่ได้ขายสินค้าผมไม่รู้จะโฆษณาอะไรให้ได้เลยนะครับตอนนี้ยังไงขอดูอาให้ศูนย์อาหารอิสลามโซเฟียฮาลาลฟู้ดปิดแล้วครับนะผมนึกว่าเปิดปิดแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้นะพี่น้องช่วงนี้ขายอาหารถ้าเป็นออนไลน์หรือส่งอะไรก็ได้ก็ส่งกันไปนะครับพี่น้องช่วยเหลือกันนะเราขอให้พี่น้องช่วยเหลือกันนะในไลฟ์ที่ดูผมเนี่ยเมื่อกี้800บ้างนี่700นี่645ขึ้นลงตลอดผมไม่เรียกร้องค่าโฆษณาแต่สิ่งที่อยากจะช่วยพี่น้องให้พี่น้องช่วยกันเยอะๆนะถ้าผมรู้จักนะพี่น้องว่าท่านขายอะไรผมจะช่วยให้นะในการโฆษณาให้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ช่วยเหลือกันนะครับพี่น้องนะใครที่มีร้านค้าร้านอาหารหรือขายอะไรนะในออนไลน์อะไรต่างๆนะไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลอะเทอะที่มาโฆษณาสินค้าเพื่อให้ดูดีนะไม่ต้องนะขอแค่เราช่วยเหลือถ้ารู้กันช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือนะครับแต่อย่าฉวยโอกาสแค่นั้นเองนะครับimport export สุลกากรโลจิสติกชิปปิ้งใช่ครับตอนนี้ชิปปิ้งก็ปิดแล้วบางคนนะเครื่องบินปิดนะครับยังไงก็ขอดุอาให้ผ่านไปได้นะครับถ้าไม่ได้ละหมาดวันศุกร์ครบ3 ครั้งเพราะโรคระบาดเป็นอะไรไหมครับไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุจำเป็นนะครับที่เราไม่สามารถจะไปได้นะครับอะไรนะครับหนึ่งผมอ่านไม่ทันหนูอยากละหมาดให้ใจนิ่งๆให้มีความกุชัวต้องทำยังไงคะคือตอนนี้หนูมีอาการเขาเรียกว่าวิสวัสชัยฏอนกระซิบกระซาบเวลาเนียดละหมาดเนียดอาบน้ำละหมาดนะความคิดหนูชอบวอกแวกคืออย่างนี้นะโลกวิสวัสเนี่ยมาจากชัยฏอนฉะนั้นเวลาพี่น้องจะละหมาดนะแนะนำว่าก่อนละหมาดเนี่ยนะเอาแบบนบีสอนเอาแบบซอฮาบะห์สอนลูกซอฮาบะห์มุอัซบินญะบัลได้สอนลูกของท่านว่าเมื่อเจ้าต้องการที่จะละหมาดฟาซัลลีดังนั้นจงละหมาดศอลาตัลมุวัดดิจงละหมาดเหมือนคนที่ใกล้จะตายให้เราลุกขึ้นละหมาดและเนียดว่านี่คือการละหมาดครั้งสุดท้ายของเราอินชาอัลลอฮ์เราจะมีคุชัวในการละหมาดสามีพูดว่าฉันหย่าเธอ3 ตอนแรกถือว่าหย่าขาดหรือเปล่าครับคำนี้เป็นคำซอเราะห์ชัดเจนในการหย่านะครับอันนี้ถือว่ามีผลทันทีในการตกนะฮะไม่ได้นะครับนะครับพี่น้องถ้ามีอะไรจะฝากให้ผมโฆษณาให้ผมประกาศให้ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับที่ผมรู้จักนะผมก็จะโฆษณาให้ช่วยให้ละกันนะอินชาอัลลอฮ์เงินภรรยาได้จากการทำงานสามารถให้ผู้อื่นโดยไม่ใช่สามีรู้ทำได้ไหมครับก็คือดูบริจาคทานอะไรเงี้ยทำได้นะครับทำได้นะครับคำว่าด่าวะให้พี่น้องเข้าใจหน่อยนะครับบอกว่าคำว่าด่าวะคือการเผยแผ่หลักคำสอนอิสลามที่ถูกต้องให้กับผู้อื่นได้รับรู้นั่นจะด้วยวิธีการเดินไปบอกการบรรยายการโพสต์การอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขารู้จักอัลลอฮ์นั่นคือการด่าวะหมดเลยด่าวะคือการเผยแผ่ศาสนานะครับให้คนรู้จักอัลลอฮ์นะครับชอบอาจารย์ที่ขายความรู้กับบ่าวขบงอันทำดีแล้วขอบคุณนะยะซากุมุลลอฮ์คอยรอนเด็กกาเฟสตายลงในขณะแรกเกิดเข้าสวรรค์ไหมครับอัลลอฮฺอัลลัมอันนั้นผมตอบไม่ได้นะครับอัลลอฮฺอัลลัมนะฮะอัลลอฮฺอัลลัมเอานะครับพี่น้องในระหว่างรอนะผมก็มีเวลาอีกนะครับอินชาอัลลอฮ์สักพักหนึ่งนะพี่น้องนะครับอย่าลืมนะตอนนี้ที่ทักมาที่ผมทราบก็คือหมอเชคกรีนที่ทักมาตอนนี้นะที่ดูตอนต้นนะครับใครนะอยู่ในบริเวณกรุงเทพต้องการสั่งเนื้อชากิร่าก็สั่งไปได้เลยเข้าไปในเพจชากิร่าหรือส่งเบอร์โทรขึ้นมาตรงนี้อะไรก็ได้นะพี่น้องถ้าขายอาหารอะไรกันทำมาค้าขายบางคนบอกอาจารย์แวบขึ้นมาได้ไหมในเพจอาจารย์นะบอกว่าขายไอ้นั่นไอ้นี่อยู่ผมก็ไม่ว่านะครับแต่ขอว่าของจริงนะไม่แอบอ้างเราไม่ว่านะครับเพื่อที่ใจพี่น้องอย่างน้อยมันเป็นช่องทางให้ท่านได้ทำมาหากินนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็ยินดีนะครับในส่วนที่ผมช่วยได้ก็จะช่วยนะจะขึ้นบ้านใหม่ควรทำไงบ้างครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากนะเปิดประตูเข้าได้เลยนะครับส่วนบางคนบอกจะเลี้ยงอาหารได้ไหมก็ทำได้แต่มันไม่ได้เป็นในรูปแบบพฤติกรรมนะเลี้ยงเราเลี้ยงอาหารเนื่องจากขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้ริสกีกับเราในการสร้างบ้านใหม่ขอบคุณพระองค์ทำได้เลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็แล้วก็ระหว่างรอคำถามผมก็โฆษณานิดนึงนะครับมุสลิมะพูดเสียงดังเกินไปได้ไหมครับมุสลิมีนก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่จำเป็นอย่าพูดเสียงดังนะครับเพราะอังกอรอัสวาติลาซาตุลฮามีดเสียงที่อัลลอฮ์เกลียดที่สุดคือเสียงของลานะครับพูดพอประมาณนะครับพี่น้องภรรยาบอกเลิกสามีหลายครั้งถือว่าขาดไหมครับ100 ครั้งก็ไม่ขาดนะภรรยาพูดไม่มีผลนะครับอันไหนต่ออันไหนนะมันดีดเร็วมากนะครับในอดีตอะไรนะครับเนี่ยหยุดละหมาดจุมัดบ้างไหมอย่างไรอัลลอฮฺวะลัมเท่าที่ผมเกิดมาผมทันครั้งนี้แหละครับที่หยุดจุมัดนะครับแต่ก่อนไม่ทันนะครับประวัตินบีประวัติซอฮาบะห์ฟังร้องไห้ทุกทีอัลฮัมดุลิลละห์นะครับนั่นคืออีหม่านของท่านนะคุณชาป่วนนะนั่นคืออีหม่านของพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เอาเลยนะครับพี่น้องนะระหว่างอะไรครับความอิจฉาทำยังไงให้จิตใจสงบนะฮะโรคอิจฉานะครับพี่น้องอันเนี้ยขอให้เรานึกเสมอว่าอิจฉาเมื่อไรกินผลบุญเมื่อนั้นดังที่หะดีษนบีกล่าวนะครับว่าอัลฮัสซัดยะกุลุลฮัสนัตกะมาตะกุลุนารุลฮัตับนะครับความอิจฉามันจะกินผลบุญหมดไปเรื่อยๆเหมือนกับกะมาตะกุลุนารุลฮัตับเหมือนกับไฟที่มันกินฟืนนะครับพี่น้องกรรมการอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะเอานะครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ขออนุญาตโฆษณานิดหนึ่งนะครับโฆษณานิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับว่าตอนนี้นะครับในสายบุรีนะพี่น้องก็มีพี่น้องนะครับผู้คนบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจเชื้อโควิดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับด้วยกับการขาดแคลนอะไรต่างๆบ้างนะวันนี้นะครับพี่น้องอาณาชิตเรานะนี่ผมในนามที่เป็นอามิตรกลุ่มอาชีพผมก็ขอประกาศกับพี่น้องสักนิดนึงนะว่าในวันพรุ่งนี้นะครับช่วงประมาณ2 ทุ่มอินชาอัลลอฮ์นะครับทีมงานอาณาชิตก็จะขอระดมทุนในการเรียกเขาเรียกเรียรายนะครับระดมทุนนะครับช่วยเหลือคนที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิดในการช่วยเหลือคัดกรองอะไรต่างๆเนี่ยนะพี่น้องในสายบุรีนะพื้นที่สายบุรีอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้นะครับ2 ทุ่มเราจะไลฟ์สดทางเพจอาณาชิตนะครับเพื่อที่จะเรียกร้องขอเชิญชวนพี่น้องนะครับบริจาคเนี่ยเพื่อเอาเงินที่พี่น้องบริจาคมาเนี่ยไปช่วยคนที่เขาทำหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องคัดกรองหรือว่าโรคโควิดในตอนนี้นะครับในพื้นที่สายบุรีตอนนี้เราบอกว่าเราใช้คำว่าเซฟสายบุรีเนี่ยช่วยเหลือสายบุรีก่อนตอนนี้เพราะว่าสายบุรีก็ค่อนข้างที่จะเป็นแถวหน้าในการกรองผู้ติดเชื้อเป็นอันดับต้นๆฉะนั้นนะครับเราอาณาชิตก็อยากจะช่วยเหลือในตรงนี้ด้วยนะครับพี่น้องทีมงานก็ประชุมกันอินชาอัลลอฮ์ในจุดที่เราช่วยได้เราก็จะได้ประกาศให้พี่น้องร่วมกันบริจาคไม่ต้องให้อาณาชิตนะแต่อาณาชิตจะเป็นตัวการเอาเงินตรงเนี้ยไปมอบให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ช่วยเหลือที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเกี่ยวกับโรคโควิดตอนนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้ติดตามในเพจอาณาชิตนะครับเวลาประมาณ2 ทุ่มนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะพี่น้องเอาเลยนะฮะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็บางอับดุลฮะลีมนะครับก็ดูมาด้วยร้านเนื้อมิตรไมตรีนะครับพี่น้องก็ไปอุดหนุนกันได้นะใครรู้สึกว่าบางฮะลีมเราก็จะมีบริการส่งด้วยนะครับในพื้นที่ตรงไหนส่งฟรีบ้างนะครับก็อินชาอัลลอฮ์อุดหนุนกันนะครับพี่น้องช่วยเหลือพี่น้องซึ่งกันและกันนะครับดิฉันดูอาอาจารย์ได้ไหมคะดิฉันชอบอาจารย์บรรยายค่ะอัลฮัมดุลิลลาฮ์อะลัยกุมสลามได้ครับดูอาให้ผมด้วยนะครับอัลฮัมดุลิลลาฮ์ขอบคุณมากนะครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนนะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลลาฮ์ขอบคุณกับทุกๆคอมเมนต์นะฮะในทุกๆวิวที่ดูทุกท่านที่เข้ามาดูนะฮะก็เหมือนเดิมถึงแม้วันนี้นะครับว่าได้เลยค่ะร่วมด้วยช่วยกันขอบคุณมากครับคุณตะวันรัตน์นะฮะอัลฮัมดุลิลลาฮ์ผมดีใจนะพี่น้องที่อยากให้พวกเราช่วยซึ่งกันและกันนะช่วยซึ่งกันและกันนะถ้าผมรู้ว่าใครขายอะไรนะผมจะช่วยบอกให้โฆษณาให้แล้วกันอินชาอัลลอฮ์นะไม่คิดค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะอย่างน้อยผมช่วยท่านก็หวังว่าอัลลอฮ์จะช่วยผมแน่นอนอินชาอัลลอฮ์ช่วยครอบครัวอัลลอฮ์ต้องช่วยเหลือครอบครัวผมครอบครัวท่านทั้งหมดเราต้องการเห็นภาพตรงนี้แหละพี่น้องไม่ใช่แค่วิกฤตเกิดและตระหนกในกลัวโรคแต่ผมดุอาวิกฤตเกิดของให้เกิดเป็นความรักระหว่างพวกเราลึกซึ้งซึ่งกันและกันอีก
บางครั้งสมมุตินะผมไม่ชอบท่านเนี่ยแต่วันนี้วิกฤตผมดูแล้วเศรษฐกิจท่านขายอะไรไม่ค่อยได้นะผมก็ต้องควรช่วยเหลือท่านเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะครับนี่คือความเข้มแข็งของอุมมัตอิสลามโรคระบาดเป็นบาลาหรือบททดสอบทั้งสองอย่างเลยบังกบเป็นบาลาสำหรับคนชั่วและเป็นความเมตตาสำหรับมุมินนะปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นบาลาพี่น้องแน่นอนเป็นบาลาสำหรับคนชั่วแต่เป็นเราะห์มะห์สำหรับมุมินเพราะนบีกล่าวนะครับว่าอินนะฮูลอาซาบนะครับมันเป็นอาซาบนะครับของอัลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะจะอัลลอฮุและอัลลอฮฺตะอาลาทำให้มันนั้นเราะห์มะตัลลิลมุมินินเป็นเราะห์มะห์สำหรับมุมินผู้ศรัทธาดังนั้นมุมินที่โดนโรคระบาดในพื้นที่อดทนซอบัตและเขาตายนั่นชะฮีดคนชั่วโดนบาลาโรคระบาดนั่นแหละพี่น้องวะมาซอลามูนะอัลลอฮ์ไม่อาธรรมแต่เขาอาธรรมต่อตัวเขาเองนะครับอัลลอฮฺอะลัมนะครับมีอีกนะครับก็ไม่ได้ถามนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์ในไลฟ์ต่อไปนะเราจะเล่าเรื่องซอฮาบะห์อะไรต่อนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับท่านไหนเราก็ติดตามกันต่อไปนะผมก็เนียดเอาไว้นะครับอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งโดยไม่รู้ว่าวันไหนอัลลอฮฺอะลัมนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอะไรบางก็บอกอย่าต่อว่ากันในเฟซอาจารย์ช่วยบอกด้วยครับแล้วเศร้าอันนี้เป็นข้อขอร้องนะครับนะว่าเวลาดูเพจผมนะครับพี่น้องผมขอไว้อย่างอย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะบางทีมีนักเข้ามาด่าเราบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยช่างแม่งมันไม่ต้องไปสนใจมันนะก็นะไม่ต้องไปด่าโต้กลับนะสักวันหนึ่งนะพี่น้องอย่าทะเลาะกันนะเพราะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยมันจะผ่านไปด้วยดีซอบัตอดทนมีสติและซอบัตแล้วก็ปล่อยผ่านนะฮะอย่าเครียดนะครับพี่น้องเพราะชีวิตวันนี้มันก็ต้องเครียดหลายเรื่องแล้วนะอภัยกันเยอะๆนะพี่น้องเพราะจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้เลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อะไรนะครับในภาษามลายูเดะแปลว่าน้องสาวใช่หรือเปล่าครับมีน้องคนหนึ่งบอกมาแบบนี้ใช่ฮะเดะแปลว่าน้องสาวหรือชายก็ได้นะครับเวลาเรียกนะครับก็เอาเลยนะครับพี่น้องนี่ก็อีก3 นาทีสุดท้ายนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับดุอาให้สถานการณ์ผ่านไปด้วยดีอย่างมีบารักัตอย่าท้อนะครับเดินหน้าต่อไปนะครับอะไรนะผมอยู่หน้ารามได้แฟนอยู่ระโนดเป็นคนพุทธเข้าอิสลามตอนนี้มาเยี่ยมบ้านเขาแฟนผมชอบฟังอาจารย์มากและเขาทำตามขอบคุณอาจารย์นะครับที่สอนแต่เรื่องดีๆขอบคุณมากครับอิดะกุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับเนี่ยแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์ครับแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วชีวิตเรานะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะขอบคุณมากครับอย่างน้อยก่อนเราตายให้สร้างประโยชน์อะไรกับอุมมะห์ไว้ก็สุดยอดแล้วนะอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอาจารย์ครับกีตาร์ผมมีอยู่2 ตัวผมเลิกเล่นแล้วตั้งแต่ฟังบรรยายของอาจารย์นะผมควรขายหรือทำลายหรือบริจาคครับไม่ต้องขายไม่ต้องบริจาคไปทิ้งคลองได้เลยนะครับเพราะรายได้ของพวกนั้นมันไม่ได้นะครับแอดนะทิ้งของได้เลยผมก็มี2 ตัวแต่ก่อนเท่ากันเลยนะเราแล้วก็ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเคยเจออาจารย์2 ครั้งแล้วครับครั้งแรกที่วังตงทุ่งว่าครั้งที่2ที่ภูเก็ตตอนละหมาดซุบฮีถลางครั้งที่2ผมขอจากอัลเลาะห์ให้ผมได้เจอตัวจริงอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณมากครับคุณบังแมนนะครับเอาละพี่น้องค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาตจากลาไปก่อนยังไงก็ฝากเอาไว้นะครับทั้งหมดทั้งปวงสิ่งตอนนี้ที่เราช่วยเหลือกันได้ที่สุดนะครับนั่นคือนอกจากดุอาแล้วจงช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องการค้าในเรื่องการทำมาหากินเห็นใจพี่น้องนะครับบางคนก็รายได้ขาดรายได้อะไรไปแล้วช่วยอะไรใครได้ก็ช่วยแต่ครับพี่น้องนะช่วยกันเถอะนะอาจจะไม่ต้องบริจาคให้เขาแค่รู้ว่าเขาขายของแล้วท่านอุดหนุนเขานั่นก็กำลังใจสุดยอดแล้วช่วยกันนะครับและสักวันหนึ่งอัลลอฮ์จะช่วยเราแน่นอนช่วยพี่น้องเยอะๆและอัลลอฮ์ก็จะช่วยเราอย่างแน่นอนนะครับคอยรุนนัสมนุษย์ที่ดีที่สุดอันฟาอุฮุมลินนัสคือผู้ที่ยังประโยชน์แก่มนุษย์มากที่สุดอินชาอัลลอฮ์นะสู้ต่อสุดยอดทุกคนนะแล้วเจอกันนะครับในไลฟ์ต่อไปนะแล้วก็อย่าลืมติดตามไลฟ์พรุ่งนี้นะครับของอนาชิตระดมทุนบริจาคช่วยเหลือคนทำงานในเรื่องของโควิดแล้วเจอกันนะทุกคนสู้นะครับและอย่าท้อเราต้องเดินไปด้วยกันอินชาอัลลอฮ์เราต้อง never walk alone เราจะไม่เดินคนเดียวเราต้องเดินเป็นญะมาอะห์ล้มก็ล้มด้วยกัน
ลุกก็ลุกด้วยกัน และก้าวข้ามตรงนี้ไปได้พร้อมๆกันสู้ต่อไปนะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน และเจอกันใหม่ในสนามงานดาวะห์และสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์ขอดุอาให้เราได้เจอกันอีกในสวรรค์ชั้นฟิรเดาส์เป็นที่พำนักอันตลอดกาลญะซากุมุลลอฮ์นุค็อยรอนวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอโทษทุกท่านนะอันไหนที่ไม่เหมาะสมไม่เหมาะควรครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับแม่ Bismillah. Pun kap.